บาติกสกาย่าอยากจะลองกดที่ตู้ดูถ้าใช้ตู้อ่ะมันต้องใช้บัตรเครดิตเราก็เลยจะไปซื้อที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวเราจะไปสถานีนี้นะนอยยี่ปีเตอร์กอล์ฟคนละ60เอาทำไมเราไม่ถ่ายรูปไปให้เขาดูว่าฉันจะเอาอันเนี้ยว่ะขนาดว่ะว่า two person Peter Hop yes โอเคได้นิดสปาซิบะเมื่อกี้เราเอามาจากตรงนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกตรงนี้ทีนี้ขึ้นที่ไหน Sorry what platform I can wait Это будет 10:30. อ๋อยังไม่โชว์ На табло будет написано. maybe this สำหรับกรณีที่เราไม่ได้ซื้อออนไลน์มาก่อนล่วงหน้าเรามาซื้อที่สถานีรถไฟที่นี่เลยซึ่งจริงๆแล้วเขามีให้ซื้ออยู่2แบบก็คือซื้อกับพนักงานเป็น Ticket Office กับซื้อที่เครื่องแต่การซื้อที่เครื่องเนี่ยเราจะต้องใช้บัตรเครดิตหรืออาจจะเดบิตด้วยก็ได้คือบัตรที่เป็น Visa Mastercard อะไรพวกเนี้ยหรือไม่ก็ใช้บัตรเติมเงินของที่นี่เอามาซื้อฉะนั้นถ้าเอาง่ายที่สุดคือไปซื้อกับพนักงานแต่ว่าปัญหาคือพนักงานเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ใช่ไหมง่ายที่สุดเลยก็คือว่าเราก็พิมพ์เลยพิมพ์ชื่อสถานีที่เราจะไปหรือว่าถ้าเรากดตู้เป็นแค่กดนะเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปมาจะไปสถานีไหนเสร็จแล้วก็ยื่นให้เขาดูแต่ถ้าใครอยากใช้บัตรเครดิตก็ใช้ไปก็ได้จะลองดูก็ได้ไม่มีปัญหาครั้งเนี้ยเราจากเซนต์ปีเตอร์เนี่ยสถานีบอลติกสกาย่าเนี่ยเราจะไปที่ปีเตอร์ฮอฟไปกดที่ตู้มันก็ขึ้นมาว่าจากตรงนี้ไปตรงนี้60 รูเบิลแล้วเราก็เอาไปโชว์ให้เขาดูแล้วเขาก็ให้ตั๋วหน้าตาแบบนี้มาเหมือนใบเสร็จอะไรสักอย่างซึ่งมันจะมีไม่ใช่อันนี้นะบาร์โค้ดอะไรสักอย่างเนี่ยนะเราจะต้องเอาไปแปะเครื่องคือก่อนจะเข้าตัวชานชาลาเหมือนข้างหลังเราเนี่ยมันจะมีที่กั้นอยู่ใช่ไหมเราก็เอาไอ้เนี่ยไปอังแล้วประตูมันก็เปิดพอเราเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีป้ายบอกซึ่งเป็นภาษารัสเซียอีกแล้วเอาง่ายที่สุดเลยก็คือเราซื้อแล้วเนี่ยรอบไหนที่อยู่ใกล้ที่สุดรอบนั้นแหละคือตั๋วเนี่ยซื้อแล้วฟรีสปาซิบะถ้ากลัวก็มาถามพนักงานเอาตั๋วให้เขาดูว่ามันจะขึ้นชั้นชลาไหนแต่เมื่อกี้นี้เขาดูแล้วเขาก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่แน่นอนยังไม่โชว์เพราะว่ามันยังไม่โชว์แต่เนี่ยโชว์แล้วนี่ไงแพลตฟอร์ม10:30เนี่ยสังเกตว่าจะมีแต่ภาษารัสเซียแต่ก็ช่างมันเถิดก็คืออย่างที่บอกว่าซื้อตอนไหนก็เอารอบที่ใกล้ที่สุดหรือไม่ก็ถามเอามาถามพนักงานแล้วก็พูดชื่อไปปีเตอร์ฮอฟหรืออะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปขึ้นที่นี่มันเหมือนจะยากเพราะว่ามันไม่ได้มีภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าก็มั่วๆเอาได้เหมือนจะยากเหมือนติดปัญหาเรื่องภาษาแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยเพราะว่าแพลตฟอร์มเขาว่ามันเรียงแบบ เป็นระเบียบมากเอาว่าแต่เราจะเข้าทางไหนล่ะเข้าทางไหนก็ได้มั้งประตูไหนก็ได้คืออันนี้เป็นรถไฟที่ไม่ได้ต้องจองที่ไงฉะนั้นเข้าตรงไหนก็ได้ทำไมเขาถึงไม่เข้าเขาก็หาตู้หลังๆมั้งถ้าเกิดว่ามันต้องกำหนดโบกี้นะมันจะต้องมีบอกอยู่ตรงพื้นนี่เราไปเข้าไกลๆเราจะได้ถึงก่อนไงรับมุกสิรับใช่จริงๆแล้วเนี่ยรถไฟของรัสเซียเนี่ยเรามักจะนิยมจองออนไลน์มาก่อนล่วงหน้าแต่ว่ารถไฟใกล้ๆเนี่ยนั่งแค่40นาทีเนี่ยเขามักจะไม่ได้ให้จองราคาเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำฉะนั้นเราก็จะต้องมาซื้อที่นี่อยู่แล้วมีมาตรวจตั๋วด้วยคือเราแปะอันนี้บาร์โค้ดอันเนี้ยเข้าเครื่องไปแล้วนะเราก็นึกว่าไม่ต้องมีตรวจตั๋วคือเขาเป็นระบบแบบรวมทุกระบบจริงๆระบบเยอรมันระบบเช็คมีขายของบนรถด้วยทำไมรถติดทำไมต้องมันไม่ใช่สถานีนะไม่มีสถานีเลยหยุดตั้งนานเลยตัวสถานีกลางทางคนข้างหลังออฟเขาก็นั่งกอดกันคนอีกฝั่งก็นั่งมองข้างหลังก็มีแสดงดนตรีให้ฟังด้วยข้างในรถไฟไม่ได้มีป้ายบอกนะว่าถึงสถานีไหนแต่จะมีคนพูดแต่เราก็ฟังไม่ออกอยู่ดีว่าเขาพูดอะไรข้างนอกบางที่ก็มีป้ายบอกบางที่ก็ไม่มีป้ายบอกบางสถานีก็มีบอกนะบางสถานีก็ไม่มีอาศัยดูจากไอ้นี่อย่างเดียวเลยนี่อย่างเดียวเลยแล้วก็ต้องนั่งรถเมล์สาย356หรือ351Aตอนนี้ออฟก็อยู่หน้าสถานีที่ชื่อว่าโนวีปีเตอร์ฮอฟ
ใครจะมาปีเตอร์ฮอฟด้วยรถไฟเนี่ยก็จะต้องมาลงที่สถานีนี้สถานีนี้ถึงจะชื่อปีเตอร์ฮอฟแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้วังปีเตอร์ฮอฟคือจะอยู่ห่างออกมาประมาณหลายกิโลอยู่เหมือนกันอ่ะต่อไปเราก็จะต้องต่อรถเมล์สาย356หรือ351A ซึ่งเราก็ลุ้นว่าจะใช้กับบัตรเดย์ทิเกตของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้หรือเปล่าด้านหน้าก็จะมีไม่มีอะไรเลยมีป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้าสถานีโล่งมากแต่คนเยอะมากเราคาดว่าน่าจะไปขึ้นรถเมล์ตรงนู้นใช่ไหมอันนี้356อันนั้น352เราต้องขึ้น356ใช่ไหมใช่ที่เห็นคุณยืนเยอะๆไม่ใช่คนเยอะนะเขารอจ่ายเงินนานใช้บัตรก่อนแล้วถ้าบัตรใช้ไม่ได้แล้วค่าจ่ายเงิน Can I use this card? Вот туда надо прислонять сначала карту. Эту карточку вот туда кладешь вот сюда. Вот сюда. โอเคใช้ได้เว้ยใช้ได้เราก็ต้องแปะที่เครื่องนี้นะจะลงตรงไหนก็ดูเลยลูกศรนี่คือที่เราอยู่ใช่ไหมปีเตอร์ฮอฟก็เนี่ยแหละที่ปักเอาไว้นี่แหละพอใกล้ถึงปุ๊บแสดงว่ามันใกล้จะลงแล้วเห็นคนเตรียมตัวลงเยอะๆใช่เลยคนลงเยอะๆใช่ละเขาอาจจะลงที่อื่นก็ได้เราดูประกอบกันไงดูแมปด้วยแล้วก็ดูคนด้วยดูหลายๆอย่างประกอบกันเมื่อกี้นี้ก็เห็นทัวร์มันก็คงใช่ไงนี่เดินเข้ามาในเขตแล้วปีเตอร์ฮอฟสรุปภาพรวมการมาปีเตอร์ฮอฟพาเลทสักนิดนึงเรื่องของการเดินทางก่อนการเดินทางแบบคนจนนะไม่จนดิไม่ใช่ไม่ประหยัดเฉยๆถ้าจนคงไม่ได้มาการเดินทางทางแรกก็คือทางรถไฟไปที่เมโทรก่อนบัลติกสกาย่าสายสีแดงเสร็จแล้วมันก็จะเชื่อมกับสถานีรถไฟบัลติกสกาย่าเหมือนกันแล้วก็ซื้อตั๋วราคา60รูเบิลนั่งรถไฟมาประมาณ40นาทีลงสถานีโนวีปีเตอร์กอฟตัว G นะแล้วก็ออกมาหน้าสถานีแล้วก็ขึ้นบัสสาย356หรือ 351A สามารถใช้ตั๋ววันของรถไฟใต้ดินน่ะขึ้นบัสคันนี้ได้ฟรีเพียงแค่เราเอาบัตรไปแปะที่เครื่องข้างในของรถบัสเท่านั้นเองเสร็จแล้วเราก็จะมาลงที่หน้าวังของปีเตอร์ฮอฟเลยนี่คือวิธีแรกคือทางรถไฟแล้วก็มาขึ้นรถเมล์อีกทีนึงเพราะว่าสถานีรถไฟโนวีปีเตอร์กอฟเนี่ยมันอยู่ไกลมากเราเดินมาได้แต่ว่าเสียเวลาแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือนั่งรถเมล์มาจากในเมืองเซนต์ปีเตอร์เลยลงเมโทรที่ชื่อว่า AVTOVO อ่านไม่ออกอ่ะ AVTOVO เนี่ยเป็นสถานีรถไฟใต้ดินแล้วก็นั่งบัสสาย K424 หรือ K424A ก็จะมาลงที่หน้าวังโดยตรงเลยเดี๋ยวดูรีวิวของเราเพราะว่าขากลับเราก็จะกลับทางนั้นคือขามาเรามารถไฟแล้วขากลับก็จะกลับทางรถบัสตอนนี้มีผู้ชมมานั่งฟังออฟด้วยอ่ะคือตรงนั้นมันก็ว่างอยู่นะแต่ว่าเขาอยากฟังมานั่งฟังเต็มเลยอ่ะการมาปีเตอร์ฮอฟทางเรือด้านหลังออฟก็คือเป็นท่าเรือที่อยู่ที่วังปีเตอร์ฮอฟนะการมาปีเตอร์ฮอฟทางเรือเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดแต่ก็แพงที่สุดด้วยค่าเรือเนี่ยมีเรือหลายเจ้านะที่เอาเห็นเนี่ยก็คือเรือไฮโดรฟอยล์ซึ่งไม่รู้มันคืออะไรแหละค่าเรือ950รูเบิลมีรอบเยอะมากคือทุก15นาทีแล้วก็เรือปีเตอร์เอ็กซ์เพรสซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันหน้าตาแบบไหนแหละ850รูเบิลถูกกว่าแต่ว่ามีรอบแค่ทุกครึ่งชั่วโมงก็คือถี่น้อยกว่าสถานที่ขึ้นเรือนะจากในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยก็คือที่ท่าเรือที่อยู่หน้าวังเดอะเฮอร์มิเทจมาลงตรงนี้คือจากตรงจุดเนี้ยท่าเรือเนี่ยเดินตรงไปก็จะเจอหน้าวังของปีเตอร์ฮอฟแกรนด์พาเลทพอดีเลยแน่นอนว่าพอลงเรือมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องซื้อตั๋วสำหรับเข้าสถานที่ด้วยใช่ไหมอันนี้คือซื้อตั๋วเรืออันนี้คือซื้อตั๋วเข้าธีมพาร์คลงปุ๊บจะเจอที่ซื้อตั๋วเลยซึ่งจะเป็นตั๋วสำหรับเข้าไปเดินในสวนคือยังไม่ใช่ตั๋วเข้าวังนะคืออยู่ที่900รูเบิลก็สรุปว่าค่าเรือกับค่าเข้าสวนที่เรียกว่าโลเวอร์พาร์คเนี่ยรวมกันก็ประมาณ 1,850 รูเบิลน่าจะเป็นป้ายรถเมล์อันนั้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปีเตอร์ฮอฟเราต้องข้ามถนนถ้าเป็นคันรถตู้แบบนี้จะใช้ตั๋ววันไม่ได้อ่ะก็คือต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นจ่ายไหนก็ได้ต้องจ่ายเนี่ยเราจะขึ้นไหมอ่ะLet's go, let's go, let's go, let's go. Вот да, авто, пожалуйста, кому? อันนี้กลับทางรถเมล์สาย K424 แล้วก็ K424A มี2สายส
สังเกตว่านำหน้าด้วย K นะค่ารถคนละ70 รูเบิลจากฝั่งของวังก็ต้องข้ามมาฝั่งตรงกันข้าม แล้วก็บัส2 สายที่ว่าเนี่ยนะเขาก็จะไปจอดสุดสายนะที่สถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยชื่อว่า AVTOVO เขาใช้ระบบในการส่งเงินต่อๆกันมาเหมือนที่ตุรกีเลยอะ ป้ายเนี่ยเขาจะบอกเป็นภาษารัสเซียหมดเลยนะรถไฟก็จะช้ากว่า เพราะว่ารถไฟเนี่ยมีรอบแค่ชั่วโมงละประมาณ2 รอบก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆไปถึงเราอาจจะต้องรอสักครึ่งชั่วโมงกว่ารถไฟจะออกไม่เหมือนกับรถเมล์มันมีเยอะมากมารอแป๊บเดียวมันก็มาแล้ว คันนี้ K424 นี่คือจุดที่เราลงรถสายนี้ก็ได้นะหลังจากที่ลงจากรถแล้วเนี่ยก็คือไปทางขวาจะมีสัญลักษณ์ของเมโทรอยู่ตึกสีเหลืองๆนั่นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนั้นป้ายเนี่ยตัว M เนี่ยก็คือเมโทรใช่ไหมสาย M1 เนี่ยชื่อแบบนี้ AVTO